ถ้าทุกครั้งที่คุณจาม คุณจะวาร์ปไปที่อื่น ตื่นเช้ามาฮัทเชยไปโผล่ในทะเลทรายฮัทเชยอีกทีโผล่ในห้องเรียนญี่ปุ่น จะกินก๋วยเตี๋ยว จามโผล่กลางทะเล เพื่อนถามเมื่อกี้หายไปไหนมาฮัทเชยตอนประชุมงานโผล่บนดวงจันทร์คนอื่นเริ่มสงสัย หรือเขามีพลังพิเศษ เขาลองควบคุมการจาม แต่ไม่ได้ผลฮัทเชยแดงๆโผล่กลางห้องน้ำหญิง ถ้าคุณวาร์ปได้ทุกครั้งที่จาม คุณอยากไปที่ไหน คอมเมนต์ไว้สิ